เข้าไปด้วยเข้าไป20 โลเกือบไม่ใช่โอ้แช่กันนั้นคือไม่จำเป็นถ้าแบบถ้าเป็นสัก5 กิโลก็ยังโอเคอยู่อยู่ที่10ลงไปกลับก็โหเท่าไหร่ละไม่ไหวหรอกอยากกินก่อนแล้วค่อยเข้าไป